ร้อยครับแล้วตอนนี้เขาเลิกนำเข้าแล้วใช่ไหมโอ้นานแล้วใช่ครับนานแล้วแล้วพี่ไปซื้อต่อใครเข้ามาเออเขาเป็นพ่อค้าขายรถครับมีตัวนะครับมีตัวนะครับไม่เล็กนะครับน้ำมันขุ่นนะครับมันกัดไม่โดนนะครับพี่ครับเขาจะต่อยพี่กวนติงเบลเลอร์เลยว่าแล้วต้องมีตัวไซส์7-8 ขีด995น่าจะ8 ขีดนะครับ